สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอันนี้ก็ย้ายเจ้าแคทนะครับย้ายเจ้าแคท320 Next Gen นะครับผมพอดีเสร็จงานนะฮะเอาหัวลากไปย้ายเลยนะครับหัวลากคันเดิมนะครับ ย้ายไปไกลนะฮะก็เลยเอาหัวลากไปไม่ต้องโบกเลยเรียบร้อยเอาขาช่างขึ้นที่นี่ ใส่ลมก่อนมาชมกันต่อเลยนะครับเอาขาช้างขึ้นมีตำรวจป่ะครับ ไอ้ตุ้มขี่เอาไปหน้ามาเสร็จแล้วครับเอาไปบ้านผมขุดต่อยางปั้นโคกเอาเราวิ่งออกทางนู้นเลยใช่ไหมเดี๋ยวเราออกแก่งมาออกกองดินเลยเอาไปให้ตุ้มไปถึงกองดินเลยครับเลยนายอาร์มไปเหรอเลยในอ่างไปอ๋อมันรุดเหรอถอดออกเลยรุดหาย จะมีเนี่ยเมื่อก่อนไม่ได้ต่อครับพอต่อมาครับขาเข้าไม่ได้แล้ว เรียบร้อยครับออกเดินทางได้นะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับนี่นะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันหน้างานใหม่นะครับพี่น้องครับว่าเราจะไปหน้างานตรงไหนกันเดี๋ยวเจอกันหน้างานใหม่นะครับคอยติดตามชมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ